อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอิงเก็บเองค่ะเธอไม่ต้องแย่งฉันเก็บหรอกฉันให้เธอเก็บอยู่แล้วปล่อยมือฉันได้แล้วเตรียมตัวอึดอัดไปทั้งตลอดชีวิตแบบนี้เลยนะเพราะพี่น่ะจะอยู่ข้างอิงไปตลอดเลยอุ่นมากเลยเนาะตอนนั้นวันแคสติ้งยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันนั้นต้องเจอยาดาจริงๆหรือเปล่าเพราะว่า แทนไม่รู้ได้เลย คือรู้ว่าต้องแคสกับยาดาแต่ไม่รู้ว่าวันนั้นที่ไปอ่ะจะแบบได้เจอยาดาเป็นรอบแรกเลยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไปถึงเจอก็เลยแบบแอบตกใจไง หนูก็ไม่รู้ว่าวันนั้นต้องเจอกับใครบ้างแบบหมายถึงว่าพี่ดิวเขาจะเอามาแคสด้วยอ่ะคือไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วก็ไม่รู้ว่ามีกี่คนอะไรเงี้ยเจอคนแรกผ่านไปแล้วก็คนที่สองก็เป็นแทนเลยเรียนที่ไหน เรียนมาแต่มา อ๋อหมายถึงว่ามหาลัย มหาลัยเรียนที่อังกฤษ อ๋อจบแล้วใช่ไหมคะ จบแล้วเรียนตรีแล้วก็ต่อโทแล้วก็จบเลย เรียนโทเราด้วย เพราะว่ามันแค่1 ปีค่ะ อ๋อ ใช่ ตอนนี้อายุ25 25เพิ่ง25ไปเมื่อ2 เดือนก่อน เกิดเดือน เดือนมีนา เฮ้ยเดือนเดียวกัน จริงเหรอ เกิดวันที่เท่าไหร่คะ 20เกิด26อ้าว นี่ไง 2 ท่านเหมือนกัน ผมลิขิตแล้วอ่ะผมลิขิตแล้วอ่ะ เรายาดาจบเรียนอะไรมา ยาดาเรียนที่มอรังสิตค่ะ คณะอะไร สื่อสารการตลาดเรียนนิเทศค่ะ ตื่นเต้น เด็กคุยไงเด็กคุยไง คุยกันก่อนไม่เป็นไร ปกติจะแบบได้ยินชื่อมาตลอดเลยก็บอก แต่ไม่เคยดูหนัง อุ้ยยาดาแสดงเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยทุกคนบอก แต่ไม่เคยดูหนัง เคยแบบดูผ่านๆ อ๋อดีแล้ว น้องบอกเพื่อนดูน้อง ขอให้ผ่าน จะ ต่อไป ยังไม่เคยดูสักอันเลยใช่ไหม ยัง อ๋อ ค่ะแต่ ดี เคย แล้ว ดู ดี แบบ ค่ะ โฆษณา ดูถามเยอะขนาดนั้น นี่เตรียมคำถามไว้แล้วหรือเปล่าไม่มีก่อนมาเจออะเหมือนเตรียมลิสต์ไว้แล้วว่าต้องถาม วันนั้ ฉั น นต้อง จะ ถามอะไร แคส บ้าง อีกคนนึงไปก่อนแล้วก่อนหน้าไม่ได้ถามอะไรเขาเลย ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เขาเกิดวันไหนทำอะไรไม่รู้เรื่องเล แล้ว ย ตอนที่เขาเข้ามาแล้วแคสเลยเหรอ ก็เหมือนคุยกันว่าแบบเขาชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แคสเลยไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาอายุเท่าไหร่ อันนี้คือสัมภาษณ์เลยนะแทนก็ถามกลับนะใช่ไหม ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้อ่ะ ก็ถามกลับบ้างก็ถามว่าแบบอายุเท่าไหร่แบบชื่ออะไรเกิดวันไหนก็แต่ส่วนใหญ่ยาก็ถามมากกว่า โอ้รู้แล้วเหมือนกับว่า คือเหมือนคนแรกพอเขาแคสเสร็จปุ๊บแล้วเหมือนเขาเก่งมากใช่ไหมแล้วเขาร้องไห้แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคคือเหมือนแบบเขาน่าจะแบบว่าแบบกดดันมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นแบบ strategy หนูด้วย พอแทนเขามาปุ๊บหนูก็เลยละลายพฤติกรรมเลยแบบรีบคุยเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้ว่าเดี๋ยวเขาต้องเข้าฉากแล้วมั้งคือจำไม่ได้คือเหมือนแบบตอนนั้นที่แทนเข้ามาก็รู้สึกอย่างแรกคือแบบถูกชะตาแหละรู้สึกว่าถูกชะตาอะไรอย่างเงี้ยแต่คือไม่จำไม่ได้ว่าถามอะไรเขาเยอะขนาดนั้น เพราะว่าคนแรกไม่แทบจะไม่ได้คุยอะไรกันเลยอ่ะ คือ ชื่อไข่ต้ม ใช่ชื่อไข่ต้ม เพราะหน้าผากหนูมันพอเวลามัดโลกไปหมดแล้วมันเหมือนไข่ต้ม อันนี้ชื่อจิตรลิศเพราะว่าเพื่อนบอกว่าเหมือนนกจิตรลิศในแบบเรื่องการกล้วย หนึ่งขั้นกล้วย ที่มีนกชื่อว่าแบบนางจิตรลิศนะคะแล้วเพื่อนใช่ สีฟ้าที่ใส่หมวกปะ ใช่เพื่อนบอกก็เลยเรียกแบบนางจิตรลิศ หนูขอไอจีเขาเลยเหรอ TikTok ชื่อ อั อั นนี้คือเพิ่งมาถึงเลยไม่ใช่เหรอ อยากรู้ไงไม่ก็อยากบอก ต ว่า ลกอ่ะ เหมือนยาเคยเห็นเราผ่าน TikTok ปะ ใช่จำได้ซีนที่อาหารตกอ่ะที่เหมือนเจอกันหน้าบ้านอ่ะที่เป็นครั้งแรกที่ตัวละครเจอกันโดยบังเอิญแล้วก็แบบปิ๊งกันนิดนึง แต่คุณน่าจะจำคนผิดแล้วค่ะสั่งราเมงใช่ไหมคะโอ๊ยขอโทษค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอิงเก็บให้ค่ะเดี๋ยวอิงเก็บให้ร้อนไหมคะเมื่อกี้โดนตรงไหนอะคะ แทนได้1 วัน1 วันก็หลังจากแทนได้บท1 วันก็ฝึก1 วันหาไปเรียนอ่ะ หมายถึงว่า เรียนเพิ่ม พอได้บทปุ๊บไปเรียนเลยทันที หรือว่าแบบได้วันก่อนหน้าแล้วอีกวันหนึ่งก็ไปเรียน ได้วันก่อนหน้าแล้วอีกวันหนึ่งก็ไปเรียน โหด ไป ร้าย เรียน มาก ไปเรียนการแสดงเพิ่มเอง1 ครั้งค่ะ ก็1 ชั่วโมงอ่ะ1 ชั่วโมง เร็วมากอ่ะ เหมือนเพราะว่าเรายังไม่ชินกับการแบบว่าได้บทมาแล้ว ทำยังไงกับ ทำยังไงกับมันดี อยากตีบทให้แตกหรือแบบอยากทำความเข้าใจมากกว่านี้ เพราะว่าเหมือนเราได้บทมาแต่เราจริงๆยังไม่รู้นะว่าได้เล่นเป็นฝั่งไหนอะตอนแรก
เพราะว่าเหมือนบท เขาไม่ได้เขียนไว้ปะ เหมือนเขาแบบไม่ได้บอก แล้วแทนก็เหมือนอ่านบท แล้วแทนก็ยังไม่ชัวร์ว่า เราต้องเล่นเป็นฝั่งไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าก็พยายามทำความเข้าใจกับตัวละครก่อน ก็ไปเรียนเพิ่ม แต่ก็ดูเอาหน้าเซต ไม่ได้คิดเอาไว้ก่อนว่าเราจะตัวเล็ก เพราะว่าอยู่กับแทนอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนแบบพอเราเล่นกับคนก่อนนั้นเนี้ยเหมือนเราเป็นคนห้าวอยู่แล้วอะเพราะเวลาเราอยู่กับใครอะเราก็จะแบบดูตัวใหญ่กว่าเขาดูแบบปกป้องเขาอะไรเงี้ยแต่พออยู่กับแทนปุ๊บอะกลายเป็นว่า energy แทนอะทำให้ดูเหมือนแทนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะตัวใหญ่กว่าแล้วเราตัวเล็กอะไรเงี้ย จริงๆตั้งแต่แทนอ่านบทแทนรู้สึกว่า พอเล่นออกมาแล้วมันต้องเป็นฝั่งแทนแล้วแหละที่แบบเป็นฝั่งเมย์อะพอได้แบบเข้าบทกับยาดาตอนแคสติ้งใช่ด้วยบทด้วยมั้ง บทด้วยแหละแล้วด้วยแทนด้วยแหละคาแรคเตอร์แทนด้วยแหละตอนแรกมันเหมือนกับว่าอิงมันเป็นแบบหมาเด็กอะแต่เป็นหมาเด็กที่แบบจีบเขาอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ถามว่าแบบอากาศหนาวเนาะอะไรอย่างเงี้ย ดูเขานั่ง เขางอนอยู่ แล้วเป็นครั้งแรกที่แบบเป็นซีนที่แตะตัวครั้งแรกอะแตะเนื้อต้องตัวครั้งแรก คือทุกคนคิดว่าแทนไม่ตื่นเต้นแต่จริงๆแทนตื่นเต้นมากอะอะไรแค่แบบเก็บเอาไว้อะเพราะรู้สึกว่า ก็มันเป็นแคสติ้งแล้วมันต้องทำให้เต็มที่นะตอนนั้นอะจริงๆตื่นเต้นมากๆแล้วก็แบบก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่าก็ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเนี่ยแบบแคส ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเขาเป็นตัวละครได้แบบรู้สึกว่าเห็นภาพเดียวกัน ตอนที่อ่านบทก็รู้สึกว่าลิลินน่าจะคาแรคเตอร์ประมาณนี้แหละแล้วพอเขาเข้ามาปุ๊บก็รู้สึกว่ามันเป็นลิลินเลยอะไรอย่างเงี้ย ปล่อยได้แล้วเดี๋ยวก็พนักงานมาเห็นรอเห็นก็ดีสิ ทุกคนจะได้รู้ว่าอิงอิงอะเป็นของลิลินอิงอิงอะเป็นพนักงานของลิลิน และอิงอิงอะก็ควบตำแหน่งเป็นคนรักของลิลินด้วย มองไม่เห็นเลยสายตาไม่ดี ทำไมพอกลับมาดูแล้วเขินอะรู้สึกว่าทุกคนตอนนั้นที่นั่นต้องเขินแน่ๆเลย เราดูยังเขิ ดู น จ เลย ริงๆอะ เขาต้องสั่ง ไม่ คัด ฉาก นี่ นี้มัน ใช่ นาน ปะ จังแล้วเขาก็ไม่สั่งคัดสักที คือเป็นซีนที่รู้สึกว่าน านมาก นานมากพอเขินนะเราย้ายิ้มแล้วอะเริ่มย้าดิ เขิน ช็อต ก็เป็นอะไรที่มากพอ เหมือนกับว่าแบบ เรียกว่าเป็นซีนอ่อนๆซีนงออะปะ ซินงอ เพราะว่าอิงงอนแล้วลิลินก็เข้ามางอ เราไม่ได้คุยเหตุการณ์ก่อนหน้ากันเลยเนอะว่าแบบงอนกันเรื่องอะไรหรืออะไรเงี้ย คือแบบถ่ายเลยแคสเลย ก็เลยเป็นเขิน ให้เป็นความรักที่เราต่างรู้ ฉากแรกก็รู้สึกว่าแบบค่อนข้างมั่นใจแล้วพอฉากที่2ที่3ปุ๊บก็แบบโอเคหมดสงสัยน่าจะเซตเรามั้งเรารู้สึกว่าแบบเขาเล่นแล้วแบบมันเป็นลิลินอะแล้วพอเขาอยู่กับเราปุ๊บแล้วเรารู้สึกแบบใจเต้นกับเขาได้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าก็เขานั่นแหละพอเรากระโดดเข้าไปเป็นตัวละครปุ๊บอะเราไปเป็นโลกนั้น อยู่ในโลกนั้นแล้วอะไรเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดเราอยู่กับคนที่แบบเขาออนออฟอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่ได้อินมากแบบไม่ได้ซึมซับตัวละครได้ขนาดนั้น แต่พอเป็นคนที่เรารู้สึกว่าแบบคือเขาเลยอะไรเงี้ยมันคนที่ใช่ก็คือใช่อ่ะ เธอยิ้มของเธอเธอคำพูดเธอ ก็ทำมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ เหมือนตอนที่แทนได้บทมาแทนก็อ่านทำความเข้าใจแล้วก็พยายามเหมือนแบบ หาว่าทำไมตัวละครตัวนี้ถึงมีคาแรคเตอร์เป็นแบบนี้ ที่สำคัญเลยคือต้องจำบทให้ได้เพราะแทนรู้สึกว่าแบบ ถึงเราจะอาจจะยังแบบเล่นดีไม่พอแต่คือถ้าจำบทได้มันก็เหมือนแบบโฟลว์ไปต่อได้อะ เล่นดีแล้ว แล้วก็พยายามเหมือนนึกภาพว่าแบบตอนที่เล่นจริงๆกับยาดาจะเป็นยังไงแอคชั่นจะต้องเป็นมาไหน เพราะว่าเวลาเล่นจริงมันเหมือนแบบ เราต้องอยู่ในซีนนั้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่การแบบว่าแบบจำบทเราท่องหรืออะไรอย่างเงี้ยโอเคมีซีนอารมณ์มีเลิฟซีนมีซีนงอนมีแบบหลากหลายโหมดอะที่เราต้องเหมือนทำความเข้าใจเพิ่มแม่กับน้องก็ช่วยเหมือนต่อบทอะจริงๆ ไม่ได้ต่อทุกบท ต่อแค่บทนอนเจอกันอะไรอย่างงี้ อ๋อ ฉากที่เราเจอกันมันโฟลว์แบบโอเค รู้สึก เพราะเราแบบเหมือนก็ซ้อมแบบจังหวะซ้อมอะไรมาแล้ว ซ้อมกับแม่กับน้องโอเค เพราะว่าโลเคชั่นตอนที่เจอกันมันเป็นแบบหน้าบ้านด้วยปะ
ใช่ เหมือนแบบมันต้องเป็นจังหวะที่เราสองคนเดินมาบึ้งแล้วแบบ เจอกัน ปะทะกันพอดีอ่ะแล้วมันมีจังหวะแบบหลายอย่างที่แบบมันมีของที่ต้องถือแล้วทำให้ตกหรือมีอะไรหลายอย่างที่แบบรู้สึกว่าถ้าไม่ได้ซ้อมมาน่าจะแบบทำไม่ได้แน่ แค่เธอยังมาหาแค่ฉันได้สบ ฝึกเตรียมตัวมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมแล้วพอมาเจอยาดา เราก็รู้อยู่แล้วว่าโอเคยาดาทำได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเหมือนยาดาทำได้มันก็คือ 50% แล้วอ่ะยาดาก็จะช่วยส่งให้เราก็คิดว่ามันคงแบบเวิร์ก เขาเป็น positive thinking ไง เพราะว่าอย่างบางคนอย่างเงี้ยเขาอาจจะรู้สึกคนละอย่างกันเขาอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมาเจอกับยาดาเหรอ แบบจะแบบจะทำได้ไหมจะเก่งหรือเปล่าจะกลัวไหมอะไรอย่างเงี้ยบางทีลืมหมดเลยบทที่ท่องมาอะไรเงี้ย กังวลก็มีกังวลนิดนึงแต่อยากรู้มากกว่าว่าแบบสิ่งที่ซ้อมมากับตอนมาแบบเล่นกับยาดาจริง ๆ มันจะออกมาเป็นยังไงมากกว่า รักแต่ใจไม่รู้ ตอนแรกคิดว่ายังไม่ได้คิดว่าได้หรือไม่ได้เพราะว่าแทนคิดว่าโอเคเขายังไม่ประกาศผลตอนนั้นหรอกให้เวลาแบบพี่เขาไปตัดสินใจก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็คงไม่ได้มีแค่แทนที่มาแคส ไม่ได้ expect ว่าเราต้องได้นะหรือเราต้องไม่ได้ แค่แบบโอเคเราได้ทำมันออกมาแล้ว แล้วก็เป็นเราโอเคกับมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรน่าสนใจ จริงๆเราไม่เคยทำก่อนหน้านี้เลยใช่ไหมแล้วพอเหมือนแบบได้มาเรียนได้มาอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบสนใจมากขึ้น รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แบบก็อยากลองดูถ้ามีโอกาสอีกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนแบบว่าพอเจอแทนปุ๊บก็รู้สึกว่า คนนี้แหละใช่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็หันไปส่งซิกกับพี่ดิวนิดหน่อยอะไรเงี้ยส่งสายตาแบบโอเคนะอะไรเงี้ยพี่ดิวก็เรียกแทนไปคุยนะพอแคสเสร็จปุ๊บเขาก็ให้แทนไปคุยด้วยใช่ไหม ใช่ แล้วหลังจากนั้นก็แบบก็ยังลุ้นอยู่ว่าแบบพี่ดิวเขาจะตัดสินใจยังไงอะไรเงี้ยเพราะท้ายที่สุดเราก็ต้องขึ้นอยู่กับพี่ดิวด้วยสำหรับตัวเราเองเราอาจจะเห็นแค่แบบภาพอยู่ตรงหน้าเราแบบใกล้ๆแต่ผู้ใหญ่อาจจะมองภาพรวมได้ชัดกว่า หลังแคสติ้งเสร็จเหมือนพี่ดิวแล้วก็พี่ๆทีมงานก็เหมือนเรียกแทนแยกออกไปคุยอีกห้องหนึ่งอะไรค่ะก็คุยหลาย ๆ เรื่องเลย เพราะว่าแทนไม่เคยเข้ามาในวงการนี้มาก่อน แล้วก็มีรายละเอียดหลาย ๆ อย่างที่แบบต้องคุยกันเนาะแล้วเหมือนพี่เขาก็ถามว่าแบบมั่นใจไหมแบบพร้อมไหมถ้าจะแบบต้องมาแสดงเรื่องนี้ เหมือนพี่เขาก็บอกแล้วแหละตั้งแต่ตอนนั้นว่าอยากให้มาเล่นอันนี้ดูกับยาดาค่ะแล้วเราก็คือค่อนข้างตกใจ ว่าแบบอันนี้คือได้จริง ๆ แล้วเหรอคะ คือคิดอยู่ในหัวยังไม่ได้เชื่อทุกคนเลยว่าแบบอันนี้คือได้แล้วเหรอเพราะแทนคิดว่าอาจจะแบบมีแคสหลายรอบหลังจากนี้ด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย แค่เธอยังมาหาแค่ฉัน มี วันนั้น ถ่ายสตอรี่ไป1 อันแล้วก็ ถ่าย ข ส อ ตอ IG รี่ ปะ ขอIG TikTok ขอ IG อะไรเงี้ย ทำความรู้จักอย่างรวดเร็วด้วยแบบ เขินอะ มันก็เหมือนเป็นการ ice breaking ไปก่อนเข้าฉากด้วยอะเพราะสิ่งนี้หรือเปล่าแทนเลยทำให้แทนแบบเขาเรียกอะไรไม่เกรง นึกย้อนกลับไปจริงๆอะหนูลุกเข้าหาแทนหนักมาก แต่ครั้งแรกที่เจอกัน แล้วก็หลังจากนั้นอีกอะเหมือนแบบว่าคุยกันแบบรวดเร็วมาก แล้วก็หนูก็แบบชวนแทนไปกินข้าวข้างนอกอะไรเงี้ยก็เจอกันแบบหลายครั้ง แล้วหนูก็เป็นคนชวนหมดเลย ก็ไป ไปกินข้าว ข้าวกันต่อ แทนก็นั่งไปรถยาเนี่ยแหละก็ไปรถคันเดียวกันเลย รถหนูด้วยคือเหมือนวันนั้นน่ะแทนไม่ได้เอารถมา อืม แล้วหนูก็เป็นห่วงเขาหนูก็แบบว่าเอ้าไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยแทนก็ ไม่จริง เหมือน แท แบบ นมีรถคือจริงแทนมีรถมันไม่มันปิดอยู่ ดิ้นแล้วดิ้นแหละคือวันนั้นแทนมีรถแหละ แต่คือยาถามกันว่า เอ้ย ไปรถเราหรือเปล่าแทนก็เลยโอเคไปด้วย ขึ้นรถตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน ขอ TikTok ตั้งแต่เห็นหน้าครั้งแรกงงมาก รีบ คุยอะไรเยอะเนาะวันนั้น วันนั้นยังไม่ได้คุยเยอะ ก็มันก็แอบแบบเกรงกันนิดนึง นี่ก็เยอะแล้วแหละ เหมือนคนเพิ่งทำความรู้จักกันอะ แล้วเหมือนพอหลังจากนั้นก็นัดกันอีกเนาะ ก็คือหยาก็เท็กซ์มาชวน ไปกินข้าว ไปกินข้าวแทนก็วันนั้นให้เอาแม่ไปด้วยมั้ง ใช่เจอแม่เลย เจอแม่ ครั้งที่2อย่าเจอแม่ เจอแม่แทนจำได้ละ มีใจแค่อยากอยู่ใกล้เธอ คิดทุกวัน คิดทุกวันอะส่งข้อความหาแทนตลอด แต่จำไม่ได้ว่าเรื่องที่คุยมันเกี่ยวกับเรื่องอะไร แล้วก็แบบส่งข้อความคุยกันแล้วเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนแบบว่าหนูก็ทำงานด้วยอะไรเงี้ย
ก็เลยแบบนัดกันเดี๋ยวไปคุยกันทีเดียวที่แบบกินข้าวอะไรเงี้ยไปที่ร้านอะไรเงี้ยที่ผ่านมาเวลาทำงานก็จะแบบเป็นการทำงานแบบเจอกันที่ทำงานจริง ๆ แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีการนัดกันแบบไปเจอกันข้างนอกบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือแบบไปกินข้าวเล่นๆไปเจอแม่เขาอะไรเงี้ยแต่ก็งงว่าทำไมสนิทกับแทนแบบทำไมอยากเจออยากรู้จักจำไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะ แทนก็คือโอเคแบบได้เลยเพราะว่าแทนก็อยากทำความรู้จักยะตั้งแต่แบบวันที่แคสติ้งเสร็จเหมือนกันเพราะว่าแทนรู้สึกว่าก็เหมือนอยากรู้จักในชีวิตจริงๆคืออยากเรียนรู้ว่าโอเคในชีวิตจริงๆเป็นคนยังไงไม่ใช่แค่เหมือนในบทอะค่ะแบบอินโนเซนต์มากคือแบบไม่ได้คิดอะไรเตรียมไว้ในหัวเลยทำให้เราสองคนแบบเข้าหากันเองไม่เกี่ยวใช่ไหม นี่คิดว่าไม่ว่าจะเป็นวงการแซฟฟิกหรือวงการไหนอ่ะคือนักแสดงอ่ะเราสามารถที่จะสวมบทบาทเป็นใครก็ได้เล่นเป็นคนรักกันเล่นเป็นสามีภรรยากันได้หมดนั่นแหละคือแบบเราว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเฉพาะโลกของแซฟฟิกเท่านั้นที่แบบเรากับพาร์ทเนอร์เราต้องสนิทกันมากต้องคอยแบบว่าเช็คกันตลอดเวลาว่าอีกคนนึงเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยเราว่ามันไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็นเลยแบบเลยอ่ะเราแค่แบบให้ความสุขกับคนดูนะตอนที่เราแสดงด้วยกันทำงานด้วยกันเราให้ความสุขกับคนดูนะตอนที่เราอยู่ด้วยกันแค่นั้นมันก็คือจบแล้วอะไรเงี้ยมันคือมนุษย์อะที่เรารู้สึกดีกับเขาเราก็อยากที่จะแบบทำดีกับเขาแค่นั้นอะแทนก็รู้สึกว่ามันเหมือนแบบเป็นเรื่องแรกของแทนเลยแล้วเหมือนเป็น เป็นเหมือนแทนเพิ่งเข้ามาตรงเนี้ยแทนก็เหมือนแบบอยากหาใครสักคนที่แบบสนิทแล้วก็เหมือนแบบมีอะไรก็บอกกันได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบรู้สึกอุ่นใจเราคือเอาจริงๆถ้าเกิดแบบเราอยากเจอกันเพื่อที่ว่าแบบอยากที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะโปรโมทหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำคอนเทนต์ออกมาแบบหนักมากๆตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่เราไปเจอกันนะแต่คือเราไม่ทำอะไรเลยเหมือนเราไปเจอกันเพื่อแบบไปคุยกันจริงๆอะเราไม่ได้ถ่ายลงไม่ได้ทำอะไรนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแค่แบบอยากรู้จักกันเฉยๆก็สำคัญนะกับทุกวงการนั่นแหละเนาะเวลาที่เราไปแคสติ้งแบบบทหนังหรือละครอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคู่รักหญิงชายเลยนะเขาก็ดูที่เคมีว่าแบบยูเล่นด้วยกันแล้วยูดูเป็นคู่รักกันจริงๆหรือเปล่าล่ะแล้วถ้ายูดูไม่เป็นคู่รักกันก็ไม่เอาก็จะหาคนจนกว่าเคมีจะตรงกันเหมือนกันเลยไม่จำเป็นว่าเราต้องเป็นหญิงชายหรือชายหญิงมันก็คือความรักอะที่แบบคนสองคนเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันมีบางอย่างมันมีมวลบางอย่างที่มันออกมาแล้วคนรู้สึกว่าเชื่อว่าเขาเป็นคู่รักกันอะไรอย่างเงี้ย